หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึในยุคสมัยที่เกิดโรคระบาดอย่างหนักไม่มีแม้ยารักษาจนทำให้ผู้คนล้มตายกันเป็นเบื่อซากศพที่กองพะเนินส่งกลิ่นเหม็นเน่ากลายเป็นอาหารให้นกแร้งกาบินโฉบลงมาจิกกินจนกลายเป็นที่อุจจาตาส่วนคนที่รอดชีวิตต่างก็รีบย้ายถิ่นฐานพากันไปอยู่ที่อื่นเพื่อหลีกหนีจากโรคระบาดแม้แต่ภายในเขตวังหลวงที่ได้ปิดประตูป้องกันเอาไว้แต่ก็ยังไม่ทันการเนื่องจากการแพร่เชื้อเป็นไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งจนยากที่เกินจะรับมือแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อคุณทัพชายหนุ่มผู้ซึ่งเป็นหัวหน้ากองทหารได้รับรายงานว่าเกิดเหตุประหลาดขึ้นที่เต็นท์รักษาผู้ป่วยจึงต้องรีบมุ่งหน้าไปดูทันทีที่มาถึงคุณทัพก็ต้องตกใจเมื่อศพของผู้ติดเชื้อที่เคยนอนแน่นิ่งอยู่ในเต็นท์นั้นบัดนี้ร่างกายกลับกำลังชักเกร็งพร้อมกับมีเลือดสีดำไหลออกมาจากปากในตากลายเป็นสีขุ่นมัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนี่มันเกิดเหตุอันใดขึ้นข้าก็ไม่รู้ขอรับอยู่ๆศพพวกนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาส่วนคนที่ติดโรคก็เริ่มมีอาการแบบเดียวกันพวกเราจะทำยังไงกันดีขอรับสิ้นคำร่างที่กำลังนอนชักอยู่นั้นก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วกระโจนใส่ร่างของพลทหารตรงหน้าก่อนที่มันจะฝังคมเขี้ยวกัดเข้าไปที่ลำคอแล้วฉีกเนื้อออกมากินอย่างหิวกระหายต่อหน้าต่อตาของคุณทัพที่กำลังตกใจในสิ่งที่เห็นจังหวะนั้นผีร้ายก็ค่อยๆลุกขึ้นและหันมองมาทางคุณทัพทำท่าทางจะพุ่งเข้ามาแต่ด้วยทักษะฝีดาบที่มีคุณทัพจึงใช้ดาบคู่กายฟันสู้กับพุงผีดิบจนหนีรอดออกมาได้คุณทัพเดินกลับออกมาด้านนอกก็เห็นผู้คนวิ่งหนีตายกันจ้าละวันซากศพที่เคยนอนตายกันเกลื่อนบัดนี้ได้ลุกขึ้นมากลายเป็นซากศพมีชีวิตไล่กัดกินผู้คนอย่างหิวกระหายท่านขุนรีบไปจากที่นี่กันเถอะขอรับตอนนี้ไม่มีผู้ใดอยู่ที่วังแล้วรีบไปที่ประตูตรงนั้นน่าจะยังปลอดภัยอยู่ไปทั้งคู่รีบวิ่งอ้อมมายังด้านหลังของวังซึ่งอยู่ติดกับป่าและได้มารวมตัวกับทหารและไพร่พลจำนวนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ทุกคนต่างพากันหวาดกลัวและไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณทัพจึงสั่งเหล่าทหารให้พาผู้รอดชีวิตเดินทางไปยังวัดสิงห์ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่าเพราะที่วัดแห่งนั้นน่าจะยังปลอดภัยและโรคระบาดยังคงไปไม่ถึงแล้วท่านขุนไม่มาด้วยกันหรือขอรับข้ายังมีที่ที่ต้องไปเอ็งรีบไปเถอะเดี๋ยวข้าจะรีบตามไปคุณทัพมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านของรำเพยหญิงสาวอันเป็นที่รักด้วยความร้อนใจทางด้านของรำเพยและคนในหมู่บ้านที่ยังไม่รู้ว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเธอได้เดินถือหม้อยาต้มสมุนไพรมาหาผู้ใหญ่หมวนที่บ้านเพราะเมียของผู้ใหญ่หมวนแกล้มป่วยมาได้ 2-3 วันแล้วรำเพยตะโกนเรียกอยู่นาน2 นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเธอจึงถือวิสาสะเดินขึ้นไปบนบ้านก่อนจะเห็นว่าประตูบ้านได้ถูกแง้มไว้เธอจึงแอบมองส่องเข้าไปในบ้านรำเพยถึงกับตกใจจนเผลอปล่อยหม้อยาตกแตกเมื่อเธอเห็นร่างของยายจันเมียผู้ใหญ่หมวนกำลังนอนชักเกร็งอยู่ที่พื้นพร้อมกับมีเลือดสีดำไหลออกมาจากปากด้วยความตกใจกลัวทำให้รำเพยรีบวิ่งลงมาจากบ้านซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่คุณทัพและพวกชาวบ้านกำลังวิ่งมาพอดีรำเพยเอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ขุนเมียผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้
เมียกูไม่ได้เป็นอะไรมึงอย่าปากเสียนะอีรำเพยทันใดนั้นทุกสายตาก็มองเลยไปทางด้านหลังของผู้ใหญ่หมวดเมื่อเห็นร่างของเมียแกในสภาพเหมือนศพในตาทั้งสองขุ่นมัวผิดมนุษย์ค่อยๆเดินกระเพกลากขาตัวเองออกมาพร้อมกับแยกเขี้ยวอย่างหิวกระหายแต่ผู้ใหญ่หมวดที่หันไปมองเมียของตนเองกลับไม่ตกใจเลยแม้แต่น้อยแถมยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีใจที่เมียของตนลุกขึ้นมาได้เอ็งหายดีแล้วใช่ไหมอีจันผู้ใหญ่รีบถอยออกมาตอนนี้เมียผู้ใหญ่ไม่ใช่คนแล้วสิ้นคำร่างของยายจันก็กระโดดเข้าใส่ผู้ใหญ่ม้วนอย่างรวดเร็วก่อนจะกลับลงไปที่คอของแกจนแกร้องลั่นยายจันได้ลุกขึ้นและเปลี่ยนเป้าหมายมาทางชาวบ้านจนผู้คนพากันแตกตื่นวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศละทางผีร้ายได้หันมาทางรำเพยพร้อมกับแยกเขี้ยวอย่างหิวกระหายคุณทัพรู้ได้ทันทีว่าถ้าถูกมันกัดเข้าก็จะกลายเป็นแบบมันในไม่ช้าเขาจึงคว้ามือรำเพยแล้วรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าโดยที่ศพผียายจันก็วิ่งตามมาติดๆทั้งคู่วิ่งฝ่าความมืดเข้ามาในป่าลึกพอสมควรก่อนที่รำเพยจะสะดุดล้มจนไม่สามารถวิ่งไปต่อได้คุณทัพกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างเป็นกังวลแต่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงพารำเพยมานั่งพักที่ใต้ต้นไม้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันจ๊ะพี่ทำไมผู้ใหญ่ม้วนกับเมียแกถึงกลายเป็นแบบนั้นพี่ก็ไม่รู้แต่คนที่ถูกมันกัดก็จะกลายเป็นแบบมันไปด้วยตอนนี้ที่พระนครไม่มีคนเหลืออยู่แล้วมีแต่พวกผีนี่เต็มไปหมดแล้วเราจะหนีไปที่ไหนกันจ๊ะพี่ให้พวกทหารคนอื่นๆไปรวมกันที่วัดสิงห์ที่นั่นน่าจะยังปลอดภัยเอ็งยังไหวไหมรำเพยหญิงสาวพยักหน้ารับแต่เพียงครู่เดียวก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากความมืดคุณทัพรีบชักดาบออกมาและบอกให้รำเพยไปแอบที่หลังต้นไม้ทันใดนั้นเองก็ได้ปรากฏร่างของผีผู้ใหญ่มวลค่อยๆเดินออกมาจากมุมมืดอย่างหิวกระหายมันส่งเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าก่อนผีร้ายจะพุ่งเข้ามาหมายจะกัดกินแต่คุณทัพก็เบี่ยงตัวหลบได้ทันแล้วใช้ดาบฟันไปที่หลังของมันแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใดผีร้ายร่างใหญ่กระโจนเข้าใส่คุณทัพจนล้มลงเขาใช้ดาบพยายามป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันกัดเข้าที่คอของเขารำเพยที่เห็นท่าไม่ดีเธอจึงรีบหันมองซ้ายขวาก่อนจะก้มลงไปหยิบท่อนไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมาแล้ววิ่งเข้าไปฟาดที่หัวของมันทำให้คุณทัพหลุดออกมาได้ร่างของผีผู้ใหญ่มวลได้เปลี่ยนเป้าหมายมาที่รำเพยพร้อมกับแยกเขี้ยวหมายจะกัดเธอเอ็งไม่เป็นอะไรนะเรารีบไปต่อกันเถอะทั้งคู่ได้จูงมือกันเดินต่อไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดพักตลอดทั้งคืนจนเมื่อแสงตะวันเริ่มโผล่พ้นขอบฟ้าพวกเขาก็ได้มาถึงยังหน้าวัดสิงห์ที่มีทหารยืนเฝ้าเวรยามอยู่เมื่อเห็นว่าเป็นขุนทัพก็รีบเข้ามาช่วยเหลือและพาเข้าไปด้านในทันทีแสงแดดในช่วงสายที่สาดส่องลงมาทำให้ขุนทัพที่พลอยหลับไปจากความเหนื่อยล้าเริ่มรู้สึกตัวตื่นเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าตนนั้นนอนอยู่ภายในโบสถ์เมื่อเดินออกมาด้านนอกขุนทัพก็เห็นพวกชาวบ้านที่ได้หลบหนีมายังที่แห่งนี้เดินขวักไขว่ไปมาเขากวาดสายตามองหาคนรักก่อนจะเห็นว่ารำเพยกำลังนั่งทำอาหารอยู่กับพวกชาวบ้านด้วยรอยยิ้มเมื่อ
มื่อวันเวลาผ่านไปได้ไม่นานคุณทัพก็ได้รับข่าวว่ามีกองกำลังจากต่างเมืองได้เข้ามาช่วยปราบผีร้ายที่พระนครและได้นำซากศพเหล่านั้นไปเผาทิ้งจนไม่เหลือซากเมื่อได้รับข่าวดีคุณทัพจึงสั่งให้ทุกคนไปเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางกลับทุกคนได้ก้มลงกราบหลวงพ่อทองที่ได้ให้พวกเขาพักพิงอยู่ที่วัดแห่งนี้ก่อนจะพากันออกเดินทางกลับไปยังพระนครติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีดิบพระนครหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ